บนโซเชียลแชร์ 9 อาการที่เป็นสัญญาณของไส้ติ่งอักเสบตั้งแต่ปวดท้องขวาล่างและบริเวณสะดือไปจนถึงสังเกตได้จากผิวหนังที่แสดงโรคชัวร์เหรอเรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกกันครับแต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทไปสอบถามกับศัลยแพทย์ที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ครับอาการที่แชร์กันเหล่านี้เป็นอาการของไส้ติ่งอักเสบจริงไหมครับมันมีจริงบางส่วนแล้วก็อาจจะไม่จริงหลายอย่างนะครับ 1. ปวดท้องขวาล่างและบริเวณสะดือระยะแรกๆที่ไส้ติ่งเพิ่งเริ่มอักเสบอาการปวดท้องมันจะไม่ค่อยชัดครับส่วนมากจะอยู่รอบๆสะดือจนกระทั่งไส้ติ่งเนี่ยอักเสบมากจนกระทั่งมันมีการมาสัมผัสกับผนังช่องท้องจะทำให้เริ่มมีอาการปวดย้ายที่ครับคนไข้จะเริ่มปวดย้ายมาที่ด้านขวาล่างบางคนก็ปวดบอกตำแหน่งไม่ชัดไปจนกระทั่งมันแตกเลยก็ได้พวกนี้มาจะพบในกรณีที่ไส้ติ่งมันอยู่ในตำแหน่งที่มันผิดปกติไปเช่นเป็นไส้ติ่งที่มันซุกอยู่ด้านหลังช่องท้องไส้ติ่งที่ซุกอยู่ในอุ้งเชิงกรานแล้วมันไม่มาสัมผัสกับผนังหน้าท้องถ้าแบบนี้วินิจฉัยยากมากเพราะว่ามันจะไม่มีการปวดย้ายที่ชัดเจนนั้นมันก็ไม่ได้เป็นตามลำดับขั้นเสมอไปครับ 2. ปวดท้องอย่างเฉียบพลันไส้ติ่งเนี่ยจริงๆต้องเรียกว่าไม่ค่อยเฉียบพลันครับมันจะเป็นการปวดที่เริ่มจากน้อยๆแล้วก็มากขึ้นเรื่อยๆถ้าการอักเสบมันมากขึ้นครับ 3. มีไข้ต่ำและหนาวสั่นไข้ของไส้ติ่งอักเสบเนี่ยมักจะมาในช่วงหลังแล้วมันบ่งถึงว่าร่างกายมีการอักเสบมากขึ้นก็จะเริ่มมีไข้ตามมาได้ก็มักจะไม่ได้แบบสูงมากหรือมีอาการหนาวสั่นร่วมด้วยครับ 4. คลื่นไส้อาเจียนและเบื่ออาหารคลื่นไส้อาเจียนกับเบื่ออาหารนี่จริงครับเวลาในช่องท้องมีโรคมีการอักเสบเนี่ยลำไส้จะไม่ค่อยบีบตัวจะไม่ค่อยอยากรับอาหารแล้วอาจจะมีคลื่นไส้อาเจียนได้บ้าง 5. ท้องผูกหรือท้องเสียเรื่องอาการขับถ่ายเนี่ยในไส้ติ่งอักเสบจริงจะไม่ค่อยชัดครับแต่ก็เคยเจอคนไข้บางกลุ่มที่แบบว่ามีไส้ติ่งอักเสบหรือไส้ติ่งแตกแล้วการติดเชื้อมันไปรบกวนลำไส้ก็มีอาการถ่ายท้องเสียได้บ้างครับแต่ว่า2อาการนี้เรียกว่าไม่ใช่อาการหลักครับ 6. ปวดท้องแบบกดแล้วปล่อยเป็นยังไงล่ะครับน่าจะหมายถึงการปวดท้องที่เอามือกดลงไปแล้วเจ็บตรงที่เรากดทางการแพทย์เราเรียกว่ามีเรื่องของ tenderness คือเอามือกดตรงตำแหน่งที่มีการอักเสบแล้วก็จะมีอาการเจ็บบางครั้งผนังหน้าท้องก็จะเกร็งต้านขึ้นมาถ้ากดแล้วเจ็บเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ช่วยบอกว่าน่าจะมีการอักเสบ 7. ท้องอืดมีแก๊สในกระเพาะอาหารท้องอืดนี่ก็เป็นได้เวลาร่างกายมีการอักเสบในช่องท้องเนี่ยลำไส้กระเพาะอาหารจะไม่ค่อยอยากทำงานเท่าไหร่มันก็จะมีการอืดๆได้บ้างครับ 8. เขาบอกว่าอาการปล่อยเจ็บเป็นยังไงครับปล่อยเจ็บเนี่ยจริงๆเป็นการตรวจร่างกายของแพทย์มากกว่าคือเวลากดลงไปแล้วถ้าท้องไม่มีอาการเจ็บชัดเจนเนี่ยจะกดลงไปลึกหน่อยแล้วดูจังหวะปล่อยมือครับถ้าจังหวะที่เราปล่อยมือลอยขึ้นมาเนี่ยคนไข้มีอาการเจ็บช่วงที่ปล่อยมากกว่าช่วงที่กดเนี่ยภาษาทางการแพทย์เราเรียกว่ามี rebound tenderness ก็บ่งว่ามีการอักเสบในช่องท้องครับถ้ามันเป็นบริเวณด้านขวาล่างก็ต้องคิดถึงโรคไส้ติ่งอักเสบไปด้วยสุดท้าย 9 เขาบอกว่าผิวหนังก็แสดงโรคได้นี่มันไม่น่าจะเกี่ยวนะครับเพราะว่าผิวหนังเราคงไม่ได้มีผื่นขึ้นหรือว่ามีการเปลี่ยนสีอะไรบริเวณที่มีไส้ติ่งอักเสบนี่คงไม่จริงครับเขายังบอกมีวิธีตรวจไส้ติ่งอักเสบง่ายๆโดยการกดหรือทุบเบาๆบริเวณไส้ติ่งจริงไหมครับไม่แนะนำให้ทุบครับ เอาแบบมือกดเบาๆตรงบริเวณท้องน้อยด้านขวาล่างก็พอแล้วครับให้สังเกตอาการตัวเองถ้าเวลาผ่านไปมันเปลี่ยนแปลงย้ายที่ปวดได้กดลงไปแล้วเจ็บเนี่ยก็รีบมาโรงพยาบาลและคุณหมอยังมีข้อสังเกตอาการของไส้ติ่งอักเสบดังนี้ครับจริงๆต้องบอกว่าไส้ติ่งอักเสบเนี่ยมันตรวจไม่ง่ายครับเพราะว่าจะมีคนไข้ประมาณสัก 40% ที่มันไม่เป็นแบบนี้อาการและอาการแสดงเนี่ยมันไม่ตรงไปตรงมาเพราะฉะนั้นถ้าไม่แน่ใจเนี่ยควรมาตรวจที่โรงพยาบาลเพราะแพทย์อาจจะต้องใช้การตรวจร่างกายการตรวจพิเศษต่างๆเพื่อยืนยันการวินิจฉัยดังนั้นสรุปแล้วอาการไส้ติ่งอักเสบที่เขาแชร์กันนี้เป็นยังไงครับคือมันได้เฉพาะบางข้อครับจริงๆก็คือถ้าเรามีอาการปวดท้องที่มันมากกว่าปกติครับโดยเฉพาะถ้ามันย้ายที่ได้ไปบริเวณท้องน้อยด้านขวาเนี่ยครับควรจะรีบมาพบแพทย์ครับหากมีอาการเจ็บป่วยควรรีบไปตรวจรักษาอย่าปล่อยให้เรื้อรังจนสุขภาพพังนะครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์ก่อนจะแชร์อะไรเช็คให้ชัวร์ก่อนนะคะสนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์